วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะ คลิปนี้มาชวนทำช็อกโกแลตโรลเค้กค่ะ เค้กโรลสปันจ์ช็อกโกแลตเนื้อนุ่ม ราดด้วยช็อกโกแลตเม็ดมะม่วงหิมพานต์กรุบกรอบ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็ร่อนแป้งใส่โถที่จะตีค่ะ ก็จะมีแป้งเค้ก ผงโกโก้และผงฟูค่ะ ใส่แป้งทั้ง3อย่างลงไปบนที่ร่อน จากนั้นร่อนใส่ลงไปในโถที่จะตีค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่ไข่ค่ะ จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน5ฟองแนะนำให้ตอกไข่ใส่ลงไปทีละ1ฟองหากว่ามีไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะใส่ไข่ลงไปเสร็จแล้วป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันคนให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะเมื่อคนเข้ากันดีแล้วนำโถไปใส่เครื่องตีค่ะเปิดเครื่องไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงตีส่วนผสมจนกระทั่งส่วนผสมมีสีอ่อนลงและมีความข้นใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 5-6 นาทีแล้วแต่เครื่องที่ใช้ด้วยค่ะพอได้ประมาณนี้แล้วก็หยุดเครื่องค่ะจากนั้นเปิดสปีดความเร็วต่ำเทนมสดลงไปเป็นสายตามคลิปเลยค่ะใส่นมลงไปหมดแล้วใส่กลิ่นวานิลาหรือกลิ่นช็อกโกแลตลงไปค่ะตีต่อด้วยความเร็วต่ำ1 นาทีจากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะใส่น้ำมันลงไปหมดแล้วก็ตีต่อให้เข้ากันจนส่วนผสมมีความเนียนใช้เวลาประมาณ1 นาทีค่ะเสร็จแล้วก็นำส่วนผสมที่ได้ไปเทใส่ถาดเลยค่ะจะใส่เป็นถาดขนาด 11x15 นิ้วค่ะปูกระดาษรองอบโดยให้สูงกว่าถาดประมาณ 1-2 นิ้วค่ะก่อนนำเข้าอบให้เราเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างจักวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะจะใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ15 นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะวิธีการเช็คคือให้เราลองใช้นิ้วจิ้มลงไปถ้าเค้กเด้งกลับคืนมาก็แสดงว่าสุกดีแล้วค่ะเมื่อเค้กสุกดีแล้วก็นำออกจากเตานำออกจากถาดแล้วก็ม้วนเขาไว้หลวมๆม้วนในขณะที่เค้กยังร้อนได้เลยนะคะวิธีนี้จะช่วยทำให้เราม้วนเค้กได้ง่ายแล้วก็ไม่แตกหักค่ะจากนั้นเราก็จะพักเขาไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเรามาทำวิปปิ้งครีมช็อกโกแลตค่ะใส่วิปปิ้งครีมลงไปในโถตามด้วยผงโกโก้และน้ำตาลไอซิ่งค่ะแต่ถ้าใครใช้วิปปิ้งครีมที่มีรสหวานอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลไอซิ่งก็ได้ค่ะจากนั้นตีด้วยความเร็วสูงตีจนกระทั่งวิปปิ้งครีมขึ้นฟูเป็น2 เท่าเค้กโรลที่พักไว้จนเย็นแล้วนำมาคลี่ออกค่ะแล้วก็ปาดวิปปิ้งครีมที่เราตีลงไปให้ทั่วค่ะจะลอกหน้าออกหรือไม่ลอกก็ได้นะคะปาดวิปปิ้งครีมให้ทั่วมากน้อยตามที่เราชอบเลยค่ะก่อนจะม้วนจะตัดปลายอีกด้านหนึ่งให้เฉียง45องศานะคะจากนั้นก็ม้วนได้เลยค่ะดูตามคลิปเลยนะคะม้วนให้แน่นจากนั้นเราก็จะพักเขาไว้ให้เซ็ตตัวในตู้เย็นประมาณ1 ชั่วโมงค่ะระหว่างนี้เราไปอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะอบจนกระทั่งเม็ดมะม่วงมีสีเหลืองอ่อนและส่งกลิ่นหอมค่ะอบเสร็จแล้วเราก็จะพักเขาไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเราก็มาทำช็อกโกแลตสำหรับเคลือบตัวโรลเค้กค่ะใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตหรือว่าช็อกโกแลตคอมเพลด์ก็ได้ค่ะจากนั้นใส่น้ำมันหรือใช้เนยก็ได้ค่ะแล้วก็เปิดไฟอ่อนคนจนกระทั่งช็อกโกแลตและน้ำมันละลายเข้ากันดีค่ะเมื่อละลายเข้ากันดีแล้วก็ปิดไฟยกลงจากเตาได้เลยค่ะแล้วก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราอบไว้และพักไว้จนเย็นแล้วคนให้เข้ากันค่ะ
คนให้เข้ากันดีแล้วก็พักไว้ให้อุ่น จากนั้นเราจะนำไปราดบนโรลเค้กค่ะ โรลเค้กที่เราพักไว้จนเซ็ตตัวแล้ว ราดด้วยซอสช็อกโกแลตเม็ดมะม่วงหิมพานต์ จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัว ประมาณ 30 นาทีก็นำออกมาตัดพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เค้กโรลช็อกโกแลตเนื้อนุ่ม เคลือบด้วยช็อกโกแลตเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เนื้อนุ่มกรุบกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบทานเค้กโรลช็อกโกแลตก็ลองทำสูตรนี้ดูค่ะ และหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ